ค่ะก็วันนี้จะมารีวิวโดรนนะคะของค่าย Parrot เรียกว่า Parrot Swing ค่ะซึ่งเจ้า Swing เนี่ยค่ะถ้าเพื่อนๆได้ลองเล่นรับรองว่าจะต้องชอบแน่นอนค่ะเพราะว่าเขาสามารถบินได้ถึง2โหมดค่ะก็คือบินในแนวดิ่งแบบนี้ก็คือถ้าบินแบบนี้ค่ะก็จะคอนโทรลง่ายหน่อยเพราะว่าตัวโดรนเขาก็จะอยู่ค่อนข้างนิ่งค่ะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือบินในแนวนี้ซึ่งถ้าเพื่อนๆบินในแนวนี้ค่ะมันก็จะได้ความเร็วที่เยอะกว่าแต่ว่าก็อาจจะต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงเพราะว่าตัวโดรนมันก็จะไม่ได้อยู่นิ่งแบบที่เราบินแบบนี้ค่ะถ้าเราคอนเนคโดรนกับมือถือโดยผ่านแอปฟรีไฟล์มินิอะค่ะจะได้ที่ระยะ20เมตรแต่ว่าถ้าเป็นการคอนเนคระหว่างจอยกับตัวโดรนนะคะจะได้ที่ระยะ60เมตรค่ะส่วนเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะชาร์จเต็มก็ใช้เวลาแค่ประมาณ30นาทีเพื่อนๆสามารถบินเล่นได้นานสุดถึง8นาทีค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจค่ะสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ร้านดัดไลน์เมกะบางนาหรือว่าได้ที่ร้านดัดไลน์